วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสาวนัดกับลุงวอล์กค่ะ beautiful morning ฮะ สวัสดีค่ะเช้านี้ที่สวนยางค่ะเด่น Good morning. The sun is rising, the birds are singing, and Nat is cutting her rubber. nice bird singing morning Yeah, I already start. and then you show here how go ถ่ายทำโดยลุงวอล์กนะคะเพื่อนๆ beautiful bird singing รันเวล beautiful You must say something. รับมีดค่ะเพื่อนๆค่ะรับมีดก่อน after cut Yeah, it's for time. หลังจากตัดเสร็จกรีดเสร็จนะคะหลังจากกรีดเสร็จนะคะก็มารับมีดนะคะถ่ายภาพโดยลุงวอล์กค่ะ For tomorrow. Have fun again. Unser Rubberputz.ลุงวอล์กปิดประตูแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเช้านี้ที่สวนยางเนาะเพื่อนๆเนาะรถคู่ใจสาวนัดค่ะมอเตอร์ไบค์ตรงนี้ก็เป็นนานะคะที่เห็นบ้านหลังนู้นนะคะก็เป็นบ้านฝรั่งนะคะอยู่ในสวนค่ะทางมาสวนยางสาวนัดก็
โบราณค่ะยังเป็นทางคลุกฝุ่นอยู่เลยนะคะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ